ดนแล้วครับเรามาดูปลาอะไรโดนเรียบร้อยครับปลาอะไรมาดู外れた外れたスクロキーかなはいこの辺ですหลุดไปนะเมื่อกี้โอ้โหเล่นนานไปยอดจะได้ครับอ่อนกว่าปลาจริงๆเลยโดนแล้วครับโดนอีกแล้วมาครับตัวที่สองตัวแรกหลุดไปนะเมื่อกี้เขาสับใหม่สับมาทำปาจีนะครับตัวไม่ใหญ่นะครับประมาณ20-30 เซนทำปาจีเลยโทษลูกอะนี่นะครับคัมบาจินะครับไซส์ประมาณ30 เซนนะครับกับเหยื่อเมทัลจิกนะครับ30 กรัมตัวที่หลุดไปเมื่อกี้นี่น่าจะเป็นคัมบาจินะครับเนี่ยครับลุงแกก็ตกได้